ขอบคุณค่ะก็ได้ยุ่งหน่อยก็ไม่ได้ สังคมไม่รู้ค่ะ มาน้ำตกเขาชะเมานะคะนี่เรากำลังจะเดินไปชั้น1แล้วนะคะ ใกล้ๆเองเฮลโลหกไปไหนครับไปไหน ขอบคุณค่ะ